พบกับการรีวิวที่จริงใจที่สุดน่าเอ็นดูสุดๆนะคะเมื่อพี่หนึ่งกับน้องเกลมารีวิวมะม่วงให้ป้าเจี๊ยบค่ะดูหน้านิ้วตึงเลยนิ้วเก่งเลยดูหน้านิ้วตึงเลยนิ้วเก่งเลยเป็นการเดบิวต์ที่ไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียวแต่ทุกคนรับรู้ได้ค่ะว่ารสชาติมะม่วงของป้าเจี๊ยบรสไหนนะคะ ทุกคนเปรี้ยวตามแน่นอนค่ะ